ล้เข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้หน่วยงานด้านความปลอดภัยในจังหวัดสงขลาเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ส่วนที่จังหวัดนครพนมพายุฝนพัดเรือไฟอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเตรียมไหลงานออกพรรษาเสียหายทั้งลำเจ้าหน้าที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยอาสาสมัครรักษาดินแดนและชาวบ้านเข้าตรวจสอบและซ่อมแซมโครงสร้างเรือไฟของอำเภอนาว่าที่จอดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรเขตเทศบาลเมืองนครพนมหลังถูกพายุฝนพัดเรือไฟที่อยู่ระหว่างการจัดสร้างใกล้แล้วเสร็จเสียหายโดยโครงสร้างเรือไฟขนาดใหญ่ความยาวกว่า60เมตรสูงประมาณ30เมตรเสียหายทั้งลำทำให้ต้องระดมกำลังชาวบ้านเร่งสร้างใหม่เพื่อให้ทันวันไหลในงานออกพรรษาส่วนที่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาตรวจนับเสื้อชูชีพห่วงยางรวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิตในสถานการณ์อุทกภัยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในช่วงย่างเข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้ซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนในกลางเดือนตุลาคมนี้นอกจากอุปกรณ์ช่วยชีวิตเหล่านี้แล้วยังมีการจัดส่งเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์เข้าประจำการในชุมชนเสี่ยงภัยและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากด้วยนายโสเหมกุลรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลากล่าวว่าได้เน้นย้ำให้ชุมชนต่างๆให้ความสำคัญกับมาตรการเตือนภัยซึ่งได้มีการฝึกอบรมให้ตัวแทนชุมชนเป็นผู้ทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนภัยให้แก่ชุมชนอย่างทันท่วงทีในขณะเดียวกันในการออกให้ความช่วยเหลือนั้นจะต้องมีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์ช่วยชีวิตทั้งในส่วนของผู้ที่ช่วยเหลือและประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงบาดเจ็บและเสียชีวิต